งการภาพยนตร์ทั่วโลกก็มีข่าวฮือฮากันตลอดทั้งปีครับสร้างปรากฏการณ์ใหม่ไม่หยุดทั้งตลกดราม่าความยินดีทั้งหมดเนี่ยนะฮะอยู่ในการเสนอชื่อชิงรางวัลออสการ์ในทุกๆปีเลยครับซึ่งเป็นพิธีมอบรางวัลอันทรงเกียรติที่สำคัญที่สุดของฮอลลีวูดเลยแต่งานประกาศรางวัลที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Academy Award นี้เนี่ยทำไมถึงเรียกว่างานประกาศรางวัลออสการ์เราต้องย้อนกลับไปในปี 1929 ครับงานนี้จัดขึ้นโดยสถาบันการศึกษาศิลปะภาพเคลื่อนไหวและวิทยาศาสตร์ตอนนั้นนะครับประธานสถาบันนี้ก็คือดักลาส แฟร์แบงค์และเขาก็เป็นพิธีกรให้กับงานนี้ด้วยนะครับงานนี้เขาจัดขึ้นเป็นเกียรติให้ทั้งตัวนักแสดงผู้กำกับภาพยนตร์และบุคลากรคนอื่นๆที่มีส่วนร่วมในการทำภาพยนตร์ในช่วงเวลานั้นงานมอบรางวัลออสการ์ครั้งแรกนี้นะครับจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 1929 ที่ห้องจัดเลี้ยงอาหารค่ำของโรงแรมฮอลลีวูดรูสเวลต์ลอสแองเจลิสที่บรรยากาศก็ไม่แตกต่างอะไรกับงานเลี้ยงมื้อค่ำนักหรอกครับในปีแรกบัตรเข้างานเนี่ยราคา$5มีผู้เข้าชมงานประมาณ270คนและแจกรูปปั้นรางวัลไปทั้งหมด15ตัวด้วยกันซึ่งต้องย้ำกันว่านี่เป็นงานมอบรางวัลนะครับไม่ใช่งานประกาศรางวัลทุกคนที่มาล้วนรู้ผลล่วงหน้ากันมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะมีการประกาศชื่อผู้ชนะมาก่อนหน้าถึง3เดือนเลยนะครับไม่มีการถ่ายทอดสดทั้งทางวิทยุหรือโทรทัศน์และในส่วนของการมอบรางวัลนั้นนะครับใช้เวลาแค่15นาทีเท่านั้นเองที่เหลือก็กินอาหารตามอัธยาศัยกันไปรางวัลที่แจกในงานออสการ์ครั้งแรกนี้นะครับมีทั้งหมด12สาขารางวัลซึ่งคนที่ได้รับรางวัลแต่ไม่ได้มาเนี่ยก็มีการส่งใบประกาศไปถึงบ้านด้วยนะครับโดยผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับล้วนมาปรากฏตัวกันพร้อมหน้าเลยยกเว้นแค่ผู้ชนะรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมอย่างเอมิล ยานิงส์จากหนังเรื่อง The Last Command และ The Way of All Flesh กว่าจะถึงวันงานนะครับตัวเขาเนี่ยเดินทางกลับไปที่เยอรมนีบ้านเกิดของเขาแล้วและเริ่มต้นอาชีพในฐานะนักแสดงคู่ขวัญกองทัพนาซีซึ่งต่อมาครับพอจบสงครามโลกครั้งที่2แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถหางานแสดงได้อีกเลยความพิเศษอีกประการหนึ่งของงานออสการ์ครั้งแรกนะครับก็คือการที่มันเป็นงานแรกแล้วก็งานเดียวที่ออสการ์แบ่งรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมออกเป็นแค่2ประเภทเท่านั้นก็คือประเภทหนังดราม่าโดยเรื่องเซเว่นเฮเว่นของผู้กำกับแฟรงค์ เบอร์ซาร์ดชนะไปและอีก1ประเภทนะครับก็คือภาพยนตร์ประเภทตลกที่มอบให้กับ Two Arabian Nights ของลูอิส ไมล์สโตนนอกจากนี้ยังมีการมอบรางวัลพิเศษให้กับสตูดิโอ Warner Brothers ด้วยนะครับจากหนังเรื่อง The Jazz Singer และได้มอบให้กับชาลี แชปลินจากการเขียนบทเองโปรดิวซ์เองแสดงนำเองและกำกับหนังเรื่อง The Circus เองด้วยนะครับ1คนเนี่ยทำได้หลายอย่างจริงๆเลยต่อมาในปี 1930 มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าชื่อผู้ชนะเนี่ยจะถูกส่งให้กับสำนักพิมพ์ในตอน 5 ทุ่มของคืนที่ประกาศรางวัลและตลอดทศวรรษแรกนั้นเลยจนมาถึงปี 1940 ครับหนังสือพิมพ์ Los Angeles Times ได้ตีพิมพ์ชื่อผู้ชนะก่อนเริ่มงานครับเป็นผลให้ในปีต่อมาเนี่ยการประกาศรางวัลจึงเริ่มใช้ซองปิดผนึกเพื่อเปิดเผยรายชื่อผู้ชนะในงานนั้นแทนรูปปั้นนี้ครับมีชื่อว่า Academy Award of Merit ซึ่งเราก็จะเรียกกันว่ารูปปั้นออสการ์นั่นแหละครับมีความสูง 34.3 เซนติเมตรหนัก 3.86 กิโลกรัมก็คือเกือบ4โลเลยตั้งอยู่บนฐานที่มีลักษณะเป็นม้วนฟิล์มหนังมีช่อง5รูสื่อความหมายถึงรางวัลออสการ์5สาขาที่ถูกแจกในงานมอบรางวัลครั้งแรกนั่นเองนะครับนั่นก็คือ 1. สาขานักแสดง 2. ผู้เขียนบท 3. ผู้กำกับ 4. ผู้อำนวยการสร้างและ 5. เทคนิคซึ่งรูปปั้นออสการ์ตัวนี้นะครับถูกออกแบบโดยเซดริก กิบบอนส์ประธานฝ่ายศิลป์ของสตูดิโอ MGM ตัวเขาเนี่ยนะครับได้ชื่อว่าเป็นสไตลิสต์และฝ่ายศิลป์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในฮอลลีวูดยุคนั้นเลยครับได้นำศิลปะสไตล์อาร์ตเดโคซึ่งอาร์ตเดโคนะครับมันคือสไตล์ศิลปะที่มีรากมาจากการตกแต่งนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งสถาปัตยกรรมหรือการตกแต่งภายในก็ตามซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสมัยนั้นเนี่ยอาร์ตเดโคเป็นสไตล์ที่โด่งดังและนิยมกันอย่างมากในตอนนั้นเขาจึงได้หยิบศิลปะสไตล์อาร์ตเดโคมาใช้ในการออกแบบตุ๊กตาครั้งนี้ครับแม่พิมพ์แรกของรูปปั้นนะครับทำขึ้นในปี 1928 ที่โรงหล่อ C.W. Shumway & Sons รัฐอิลลินอยส์โรงหล่อนี้นะครับทำรูปปั้นให้กับงานออสการ์มาตั้งแต่ปี 1928 ถึง 1982 นะครับโดยในช่วงแรกๆเนี่ยตุ๊กตาทองก็ใช้หุ่นเงินนำมาชุบทองจริงๆนั่นแหละครับแต่พอถึงยุค 1940 ครับซึ่งเป็นช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยโลหะกลายเป็นวัสดุที่ขาดแคลนอย่างหนักเลยครับเพราะเอาไปใช้ในการสงครามหมดเลยต้องกลายเป็นตุ๊กตาปูนปั้นทาสีทอง
แต่ก็มีการนัดแนะกันครับว่าเมื่อสงครามจบลงแล้วเนี่ยคนที่ได้รางวัลในเวอร์ชั่นที่เป็นตุ๊กตาปูนปั้นทาสีไปนะฮะภายหลังสามารถนำเอามาเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาชุบทองของจริงได้แต่ที่มาของชื่อรางวัลออสการ์นั้นนะครับยังคงเป็นปริศนาอยู่แต่ก็มีการสันนิษฐานไว้แบบนี้ครับแบบแรกก็คือเบธ ดาวิสนางเอกดาราภาพยนตร์ได้กล่าวอ้างว่าเธอเนี่ยได้ตั้งชื่อออสการ์ตามชื่อสามีคนแรกของเธอที่ชื่อฮาร์มอนออสการ์เนลสันและการสันนิษฐานแบบที่2นะครับอันนี้ก็ดูจะเป็นที่นิยมกันมากที่สุดเลยในตอนนี้คือมาจากหนึ่งในพนักงานและเลขาของผู้บริหารของสถาบันนี้เธอมีชื่อว่ามาร์กาเร็ต เฮอริกโดยเธอได้ชมการมอบรางวัลในปี 1931 ครับและได้เห็นรูปปั้นบนถ้วยรางวัลซึ่งทำให้เธอเนี่ยนึกถึงลุงออสการ์ของเธอภายในสถาบันก็เลยเรียกกันอย่างนั้นครับเพราะฟังดูแล้วมันก็ดูมีตัวตนดูติดดินดีและเธอก็รู้สึกว่าเรียกออสการ์แบบนี้มันง่ายกว่าการเรียก Academy Award ซะอีกซึ่งชื่อออสการ์นี้นะครับก็เลยกลายเป็นชื่อที่เรียกกันเองกันภายในจนกระทั่งในปี 1934 นะครับวอลต์ ดิสนีย์ได้ใช้ชื่อออสการ์นี้เรียกรางวัล Academy ในการกล่าวหลังได้รับรางวัลคนทั่วไปก็เลยติดนะครับแล้วก็เรียกใช้ตามแบบนั้นเลยจนในที่สุดทางสถาบันเองก็ยอมรับชื่อออสการ์ชื่อนี้แหละครับให้เป็นชื่อเล่นอย่างเป็นทางการของ Academy Awards ในปี 1939 ถึงตรงนี้นะครับเราก็อยากทราบจริงๆเลยครับว่าถ้าคุณผู้ชมได้เป็นผู้มอบรางวัลออสการ์เนี่ยคุณผู้ชมอยากจะมอบรางวัลให้กับดาราท่านไหนลองคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ